นั่นเองนะซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมาก280คูปองเองได้ก็ต้องมีตัวอะไรบ้างครับไปผ่านดูบ้างตัวบ้างในนี้ตัวแรกอะซูก้าครับผมคือคุ้มฮะเพราะเติม500ฮะตัวนี้ก็รอเลี้ยวฮีโร่นิยมเล่นนะลงยางก็ได้นะรอเลี้ยวคุ้มเหมือนกันนะแล้วก็คุ้มมาเติม500ทุกตัวเติมรอบไปเลยก็จะมีแอปจิกโอเมนนะจำกัด1 ครั้งต่อ1 ID ครับผมนะ1 ID 1 เหรียญง่ายๆนะเริ่มต่อที่5 กรกฎาคมนะถึงวันที่12 กรกฎาคม 2561นะอันนี้เหมือนกันนะใครที่ใส่คุ้มเนี่ยก็มาซื้อกันได้นะถ้าผมจะซื้อไหมผมก็จะซื้อนะผมจะซื้อรอด้วยพูดแล้วก็ซื้อดีกว่าต่อไปฮะ1 เหรียญเล็กน้อยได้มาฮะก็จะอยู่ที่ข้างเรานะนี่นะนี่เขาเขียนบอกนี่เขาเขียนบอกอยู่จำกัด1 เหรียญต่อ1 ID นะกดที่กิจกรรมนะรายละเอียดนะแล้วก็เลขแล้วก็มี5 ตัวเนี่ยโอเมนแอตริกนะแรดลอเรียสุก้าผมจะให้เป็นลอเรียนะไปเรียบร้อยนี่นะเรียบร้อยลอเรียมาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นเท่านี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ช่วยผมนะครับส่วนนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ